ชื่อว่าลึกๆแล้วเราทุกคนต่างต้องการประสบความสำเร็จหรือบางทีเราอาจต้องการมีอำนาจจริงหรือไม่จริงครับซึ่งเข้าใจได้ครับนั่นก็เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำไมเราถึงไม่หยุดพัฒนาตัวเองแต่ผมจะมีคำถามหนึ่งซึ่งสำคัญมากและผมอยากให้ทุกท่านดูคำตอบของตัวเองให้ดีนะครับหากเราได้รู้ว่าอำนาจและความสำเร็จเป็นอย่างไรสำหรับผู้ที่ครอบครองมันเราจะยังต้องการมันอยู่หรือไม่หากเราได้รู้สิ่งนั้นแล้ว นี่คือเรื่องสำคัญที่เราจะมาพูดคุยกันครับมุมมืดของอำนาจและความสำเร็จที่นักปรัชญาอยากจะบอกกับเราในเอพิโซดนี้เราจะศึกษาในรูปแบบของประวัติศาสตร์ดังนั้นรับรองว่าสนุกครับและขอให้ทุกท่านตกผลึกระหว่างทางให้ดีมันสำคัญมากเพราะวันหนึ่งท่านจะประสบความสำเร็จท่านจะมีอำนาจท่านจะมีตำแหน่งจะมีคนมาปรนนิบัติท่านแต่ถ้าท่านไม่เข้าใจสิ่งที่จะเรียนรู้ต่อไปนี้อำนาจจะกลายเป็นด้านมืดความสำเร็จจะกลายเป็นหายนะทันทีครับ ผมจะไล่เรียงถึงประวัติศาสตร์สโตอิกไปทีละท่านนะครับเล่าคร่าวๆครับปรัชญาสโตอิกครับถือกำเนิดขึ้นมาจากเซโนพ่อค้าที่เรือล่มแล้วก็เกิดการวิวัฒนาการเชิงปรัชญาจนกระทั่งนักปรัชญาหลายท่านมีโอกาสได้เข้าไปสู่แวดวงการเมืองเพราะปรัชญาสโตอิกจะมีความเชื่ออย่างหนึ่งครับ เราทุกคนควรจะรับบทบาทเป็นพลเมืองที่ดีและควรนำความรู้ความสามารถมาพัฒนาประเทศชาติโดยใช้คุณธรรมเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเรื่องอื่นไม่สำคัญจนกระทั่งในช่วงบั้นปลายคนที่เป็นชาวสโตอิกคนล่าสุดและเป็นคนที่เรารู้จักกันดีครับท่านมาร์คัสออเรเลียส จนท้ายที่สุดครับนักปรัชญาสโตอิกก็ได้ก้าวขึ้นมาเป็นจักรพรรดิการเดินทางระหว่างทางสนุกมากหากเราเชื่อว่าตัวเรามีคุณธรรมคุณผู้ฟังคิดว่าตัวเองมีคุณธรรมไหมครับมันต้องมีบ้างจริงไหมครับแต่ถ้าหากเราต้องลายล้อมตัวเองไปด้วยคนที่คดโกงและสภาพแวดล้อมที่มีการเข็นฆ่าเพื่อแย่งชิงอำนาจเราจะยังเป็นคนมีคุณธรรมได้อยู่หรือไม่ และหากการมีคุณธรรมของเราอาจจะทำให้เราต้องถูกเนรเทศถูกกล่าวหาหรือถูกประหารเราจะยังควรรักษาคุณธรรมอยู่หรือเปล่าไม่มีใครรู้คำตอบเลยครับอยู่ที่ว่าเป้าหมายของเราคืออะไรแต่ถ้าหากคำตอบของเราคือใช่เราจะยังคงดำรงรักษาไว้ซึ่งคุณธรรมแต่ครับในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเผด็จการทรราชนับไม่ถ้วนตั้งแต่มาริยัสเนโรต่างก็เลือกคำตอบแบบเดียวกันกับเราเลยจนกระทั่งคนกลุ่มนี้ได้รับอำนาจและความสำเร็จมาครองเท่านั้นแหละครับและเราจะมาเริ่มถึงจุดนี้กันก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันต่อครับผมมีสิ่งสำคัญที่จะมามอบให้กับทุกท่านเคยได้ยินชื่อต้นแปะกล้วยไหมครับ นี่คือต้นไม้ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสายพันธุ์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก มีลำต้นที่แข็งแกร่งและมีอายุขัยที่ยืนยาวถึงหลักพันปี และยังคงมีชีวิตมาจนถึงปัจจุบันครับ ซึ่งบางต้นก็อยู่ในยุคเดียวกับไดโนเสาร์ครับ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมใบแปะก๊วยจึงถูกนำมาวิจัยในด้านการแพทย์และถูกนำมาใช้กันอย่างแพร่หลาย จากงานวิจัยหลากหลายตัวในหลายประเทศนะครับชี้ว่ากลไกหลักของใบแปะก๊วยมีความสามารถในการช่วยบำรุงสมองด้วยการเพิ่มประสิทธิภาพการไหลเวียนของเลือดไปยังสมองครับและด้วยความสามารถนี้เองครับจึงทำให้ออกซิเจนและสารอาหารต่างๆไปหล่อเลี้ยงสมองได้มากขึ้นดังนั้นครับทุกท่านสามารถสร้างสมองที่แข็งแรงและมีสุขภาพดีแบบยืนยาวเหมือนต้นแปะก๊วยด้วยเจแปนกิงโกบิโลบาสารสกัดจากใบแปะก๊วยจากประเทศญี่ปุ่นหากคุณผู้ฟังท่านใดสนใจและอยากศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมครับสามารถดูได้ที่ www.clarity.asia/librarylearn หรือจะกดลิงก์ข้างล่างก็ได้ครับเดี๋ยวพวกเราจะวางไว้ให้เพราะหากท่านมีสุขภาพสมองที่ดีชีวิตท่านจะไม่ดีได้อย่างไรจริงไหมครับคนแรกที่เราจะมาศึกษาครับ Posidonius of Apamea
หนึ่งในปรัชญาสำคัญและเป็นนักปรัชญาคนแรกๆของยุคสโตอิกนะครับเขาอยู่ในยุคของเฮเลนิสติกผู้มีบทบาทสำคัญในการส่งต่อและผสมผสานปรัชญาสโตอิกเขามีแนวคิดด้านวิทยาศาสตร์จริยศาสตร์และความเข้าใจเกี่ยวกับธรรมชาติโพซิโดนิอัสครับใช้ปรัชญาของเขาทำสิ่งนี้ครับคุณผู้ฟังลองคิดตามผมนะครับโพซิโดนิอัสเป็นคนที่มีสติปัญญาที่สูงมีความฉลาดรอบรู้ทั้งทางวิทยาศาสตร์จริยศาสตร์รวมไปถึงเรื่องของการเมืองจนกระทั่งโพซิโดนิอัสครับเห็นกับตาเลยว่าระบบการเมืองในยุคโรมันในยุคนั้นมันไม่ค่อยใสสะอาดสิ่งที่โพซิโดนิอัสทำก็คือเขาวิพากษ์วิจารณ์ชนชั้นปกครองที่ขาดคุณธรรมและใช้อำนาจเพื่อประโยชน์ส่วนตัวโพซิโดนิอัสมองว่าอำนาจควรอยู่ในมือของผู้ที่มีความสามารถและมีคุณธรรมอย่างแท้จริงมันเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นแล้วถูกต้องไหมครับดังนั้นคนที่เกิดมาในครอบครัวหรือมีฐานะในชนชั้นสูงไม่ควรที่จะได้อำนาจมาง่ายๆในความเป็นจริงของยุคเฮเลนิสติกและโรมันการเมืองเต็มไปด้วยการคอร์รัปชันและการเข็นฆ่าเพื่อแย่งชิงอำนาจโพซิโดนิอัสมองว่าผู้นำที่ดีต้องเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์และโลกแต่หลายคนกลับปกครองด้วยความกลัวและความโลภเขาจึงเตือนถึงผลร้ายของความโลภและความกระหายอำนาจให้แก่ชนชั้นปกครองและแน่นอนครับโพซิโดนิอัสคือตัวแทนของคนที่มีคุณธรรมแล้วกล้าที่จะเตือนชนชั้นปกครองที่มีอำนาจและต้องยอมรับครับการวิพากษ์วิจารณ์ชนชั้นปกครองการต้องการดำรงไว้ซึ่งคุณธรรมมันก็อาจจะไปทำให้ใครบางคนไม่พอใจและความไม่พอใจเหล่านี้เองคือสิ่งที่โพซิโดนิอัสจะต้องเผชิญหน้าเขาจึงได้ค้นพบอย่างหนึ่งครับสุดท้ายแล้วพื้นที่ระหว่างสองใบหูคือสิ่งเดียวที่ท่านควบคุมได้และหนึ่งในคนที่เขามีโอกาสได้เจอในตอนนั้นเขาอยู่ในยุคของมาริอัสครับกงสุลคนที่8หรือคนที่7ในจักรวรรดิโรมันมาริอัสครับเป็นกงสุลที่ไต่เต้าขึ้นมาจนได้รับอำนาจได้รับตำแหน่งจนกระทั่งมาริอัสเริ่มมีอำนาจที่สูงมากขึ้นเขากลับต้องทนทุกข์ทรมานกับการไม่รู้จักพอในการแสวงหาอำนาจของตัวเองจนในบั้นปลายชีวิตของมาริอัสครับเขาถูกความทะเยอทะยานครอบงำจนตายอย่างไม่เป็นสุขครับนี่คือผู้ทรมานจากการแสวงหาอำนาจไม่รู้จบโพซิโดนิอัสจึงได้เขียนประโยคไว้ในหนังสือของเขาซึ่งเป็นปรัชญาที่สำคัญพอๆกับวิทยาศาสตร์ที่เขาค้นพบเลยครับดูประโยคนี้ให้ดีนะครับเจ้าจงระวังความทะเยอทะยานจงหลีกเลี่ยงฝูงชนและความหรูหรานั้นจะบ่อนทำลายเราไม่ต่างจากอำนาจนี่คือประโยคที่โพซิโดนิอัสได้ฝากฝังไว้ผ่านปรัชญาสโตอิกระวังความทะเยอทะยานของท่านให้ดีจงหลีกเลี่ยงฝูงชนและความหรูหรานั้นจะทำลายตัวท่านไม่ต่างจากอำนาจเลยทีนี้เราก็เกิดคำถามครับถ้าอย่างนั้นแล้วอำนาจและความสำเร็จมันเป็นสิ่งที่เราไม่ควรแสวงหาอย่างนั้นจริงๆหรือไม่ต้องห่วงครับท่านจะได้คำตอบแต่ทีนี้คุณผู้ฟังคิดว่าความซื่อสัตย์จำเป็นต่อความสำเร็จไหมครับผมเชื่อว่าส่วนใหญ่เราตอบว่าจำเป็นครับความซื่อสัตย์มันจำเป็นต่อความสำเร็จมากเลยแต่ลึกๆผมเชื่อว่าเราก็รู้ครับว่ามีหลายคนที่สำเร็จได้โดยที่ยอมละทิ้งความซื่อสัตย์ของตัวเองลึกๆคุณก็รู้ครับดังนั้นความซื่อสัตย์จำเป็นต่อความสำเร็จหรือจะทำให้เราได้ศัตรูเพิ่มมากขึ้นเราก็จะมาดูนักปรัชญาคนถัดไปพับเลียสรูติเลียสรูฟัสครับเขาบอกว่านี่คือคนซื่อสัตย์คนสุดท้ายผมจะขอนำประโยคหนึ่งจากหนังสือ Lives of Stoic ที่คุณไรอันฮอยดิเลย์ได้เขียนนะครับการเมืองเป็นเรื่องสกปรกทั้งในอดีตและปัจจุบันอำนาจดึงดูดอัตตาทั้งในโรมและโลกสมัยใหม่มันส่งเสริมให้คนหยิ่งยโสมันทำให้คนเมินความรับผิดชอบจากการงานเพื่อไปแสวงหาอำนาจด้วยเหตุนั้น
คนซื่อสัตย์ในแวดวงการเมืองจึงมักเปล่งประกายกว่าที่อื่นและในยุคนั้นครับคนคนนั้นก็คือ Publius Rutilius Rufus นั่นเองผมจะขอเรียกว่า Rufus นะครับรูฟัสพยายามปฏิรูปการจัดเก็บภาษีและลดการคอร์รัปชันในจังหวัดเอเชียในเขตเอเชียคือยุคนั้นต้องบอกว่าจักรวรรดิโรมันครองพื้นที่เยอะมากนะครับซึ่งนั่นเป็นแหล่งรายได้สำคัญของกรุงโรมครับซึ่งคำว่าเอเชียในที่นี้ไม่ใช่ทวีปเอเชียนะครับเป็นจังหวัดเอเชียในจักรวรรดิโรมันรูฟัสต่อต้านการเอารัดเอาเปรียบประชาชนทั้งในจังหวัดและรอบจังหวัดซึ่งแน่นอนว่าการต่อต้านการเอารัดเอาเปรียบมันก็เป็นการไปจำกัดผลประโยชน์ของใครครับชนชั้นสูงและกลุ่มจัดเก็บภาษีพวกเขาเป็นคนที่ร่ำรวยและมีอิทธิพลการปฏิรูปนี้ทำให้รูฟัสถูกเกลียดชังจากกลุ่มชนชั้นสูงที่เสียผลประโยชน์หากเรามองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์เราอาจจะรู้สึกว่ามันดูเป็นเรื่องเข้าใจได้ง่ายแต่ถ้าหากเราอยู่ในสถานการณ์นั้นจริงๆและถ้าเราต้องเป็นรูฟัสจริงๆคุณจะกล้าทำหรือเปล่าปฏิรูปการคอร์รัปชันจำกัดผลประโยชน์ของชนชั้นสูงที่ไปกัดกินผลประโยชน์ของประชาชน 1. คุณอาจจะถูกไม่ชอบ 2. หากคุณไปเหยียบเท้าคนที่มีอำนาจจริงๆเข้าคุณอาจจะถูกเนรเทศหรือถูกลอบสังหารได้เลยในปี 92 ก่อนคริสต์ศักราชครับรูฟัสถูกกล่าวหาอย่างไม่ยุติธรรมเพราะความซื่อสัตย์ของเขาถูกกล่าวหาว่าเป็นคนคอร์รัปชันครับพับเลียสรูฟัสผู้ที่ซื่อสัตย์ที่สุดผู้ที่ทำทุกอย่างเพื่อประชาชนกลับถูกกฎหมายกล่าวหาว่าเป็นคนคอร์รัปชันถึงแม้ว่าเขาจะเป็นหนึ่งในบุคคลที่มีชื่อเสียงในด้านความซื่อสัตย์แต่ศัตรูทางการเมืองของเขาใช้ระบบศาลที่เต็มไปด้วยคอร์รัปชันครับค่อยๆทำลายชื่อเสียงของเขาปล่อยข่าวลือนั่นเองขนาดลูกขุนซึ่งลูกขุนส่วนใหญ่ในที่แห่งนั้นก็เป็นผู้ที่ได้รับผลประโยชน์จากฝ่ายที่คอร์รัปชันแน่นอนครับรูฟัสทำยังไงก็แพ้แต่สิ่งที่เขาทำก็คือเขาไม่ได้พูดโต้เถียงอะไรเลยครับเพราะสิ่งหนึ่งที่เขายึดมั่นเป็นกฎของชาวสโตอิกก็คือมีแค่การทำดีเท่านั้นที่สำคัญส่วนเรื่องอื่นไม่สำคัญชื่อเสียงก็ไม่สำคัญมีแค่การทำในสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้นที่สำคัญและแน่นอนว่าลูฟัสถูกลงมติว่ามีความผิดซึ่งจริงๆก็ไม่ค่อยจะมีหลักฐานครับมักจะเป็นการกล่าวหาและหลังจากการพิจารณาคดีครับในยุคของจักรวรรดิโรมันหากเราถูกพิจารณาคดีที่มันร้ายแรงเราอาจจะโดนเนรเทศออกไปจากเมืองแล้วการโดนเนรเทศออกไปจากเมืองมันยากลำบากมากครับในยุคนั้นการจะตั้งเนื้อตั้งตัวในถิ่นตัวเองว่ายากแล้วการจะถูกเนรเทศทรัพย์สินก็ไม่มีแถมไปเจอคนที่ไม่รู้จักอาจจะพูดคนละภาษาด้วยอันนั้นน่ากลัวยิ่งกว่าครับหลังการพิจารณาคดีลูฟัสถูกเนรเทศออกจากกรุงโรมซึ่งเป็นการลงโทษที่สะท้อนถึงความอายุติธรรมในยุคนั้นลูฟัสครับเป็นคนที่จริงๆมีฐานะมีสถานะมีทรัพย์สินเยอะนะครับเพราะเป็นคนฉลาดเป็นคนเก่งแต่เขาจะต้องสูญเสียอำนาจและสถานะทั้งหมดเลยครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามเขาก็ยังคงยืนหยัดในความเชื่อของเขาและใช้เวลาที่เหลือในชีวิตศึกษาปรัชญาและเขียนหนังสือจนท้ายที่สุดความยุติธรรมของโรมก็ล่มสลายลงหลังจากนั้นไม่นานลูฟัสจึงเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องของความซื่อสัตย์แต่ถึงอย่างไรก็ตามชายผู้ซื่อสัตย์กลับต้องจบชีวิตในฐานะผู้ถูกเนรเทศแต่เขาก็ไม่เคยสติแตกนะครับแม้จะต้องถูกริดรอนทรัพย์ทำลายชื่อเสียงหรือโดนข้อหาปลอมหนึ่งในประโยคที่สำคัญของรูฟัสครับถึงอย่างนั้นท่านอาจจะเห็นว่าคนดีถูกทำลายส่วนคนชั่วกลับยิ่งใหญ่แต่ถึงอย่างไรก็ตามท่านล่ะจะเลือกเป็นแบบไหน
การคดโกงการขโมยและการทำผิดล้วนมีราคาที่ต้องจ่ายต่อให้สังคมจะยกย่องในบางครั้งแต่ความสุขผิวเผินจะอยู่กับเราชั่วคราวส่วนการละทิ้งคุณธรรมและความเลวร้ายจะอยู่กับเราตลอดไปท่านเลือกเป็นใครครับต่อมาครับยุคหลังจากพับเบียสรูติเลียสรูฟัสก็มาถึงยุคของซิเซโรหากมีใครสักคนที่ฉลาดปราดเปรื่องและเข้าใจปรัชญาอย่างถ่องแท้ซิเซโรคือหนึ่งคนนั้นครับแต่ติดอยู่ปัญหาเดียวเขาดำเนินชีวิตตามสิ่งที่เขาสอนไม่ได้และเรามาศึกษาประวัติศาสตร์นี้กันซิเซโรครับรู้จักในชื่อเต็มว่ามาคัสทัลเลียสซิเซโรเป็นนักปรัชญานักการเมืองและนักวาทศิลป์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งโรมันยุคปลายครับเริ่มอยู่ยุคปลายแล้วนะครับแต่ยังอยู่ในยุค BC ก่อนคริสต์ศักราชแนวทางของชายผู้นี้คือการไม่หยุดนิ่งในการแสวงหาอำนาจและความสำเร็จเกือบทุกอย่างที่ซิเซโรทำจะต้องมีผลประโยชน์เข้าหาตัวเองซึ่งมันขัดกับปรัชญาคุณธรรมอย่างสโตอิกมากครับแต่ถึงอย่างนั้นดูเหมือนว่ามันจะได้ผลครับซิเซโรก็ได้อำนาจได้มีตำแหน่งมีทรัพย์สินจริงๆครับหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญที่สุดในชีวิตของซิเซโรก็คือการเปิดโปงแผนกบฏของแคทเธอรีนาซึ่งพยายามล้มล้างรัฐบาลและยึดอำนาจในยุคนั้นซิเซโรครับใช้วาทศิลป์ที่หนักแน่นและตรรกะอันแหลมคมในสุนทรพจน์ของเขาเพื่อประณามแคทเธอรีนาและเตือนประชาชนถึงภัยคุกคามนี้แม้ว่าเหตุการณ์นี้ครับจะช่วยยกระดับชื่อเสียงของซิเซโรแต่หลังจากที่ซิเซโรได้ชื่อเสียงจากการประณามกบฏเขาเริ่มมีอำนาจและพอเขามีอำนาจนี่คือสิ่งที่ซิเซโรทำครับซิเซโรก็เป็นคนคนหนึ่งครับที่อยู่ในแวดวงการเมืองก็จะต้องมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายสิ่งที่เขาทำต่อจากนั้นก็คือเขาตัดสินประหารชีวิตผู้สมรู้ร่วมคิดโดยไม่ผ่านการพิจารณาคดีซึ่งว่ากันว่าเป็นการขจัดศัตรูโดยตัดไฟตั้งแต่ต้นลมซิเซโรเริ่มค่อยๆประหารคนที่มีแววว่าจะกบฏเขาครับและแน่นอนเขาก็ถูกวิจารณ์อย่างรุนแรงในเวลาต่อมาแต่ก็ดูเหมือนว่าอำนาจของเขาก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นหากเรามาสังเกตดีๆครับทั้งคาโต้คนที่เราจะพูดถึงคนต่อไปนะครับและซิเซโรคนนี้ต่างใส่ใจในสิ่งที่ถูกต้องแต่ซิเซโรสนใจตนเองมากกว่าคาโต้เชื่อในความกล้าหาญแต่ซิเซโรเชื่อในการไม่โดนฆ่าแล้วราคาที่ต้องแลกมามันคืออะไรหนึ่งในความย้อนแย้งของซิเซโรแล้วกันครับก็คือเขาเป็นคนที่มีหลักปรัชญาแต่เขาก็จะประนีประนอมหากสิ่งนั้นมันเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของเขาเขาอาจจะเปลี่ยนฝ่ายเพื่อที่จะทำลายชื่อเสียงอีกฝ่ายหนึ่งดังนั้นซิเซโรก็ดูเหมือนจะเป็นคนที่เอาตัวรอดเป็นยอดดีเอาตัวรอดไว้ก่อนแล้วราคาที่ต้องแลกมามันคืออะไรและนี่คือจุดจบของชายที่ชื่อซิเซโรครับและเราจะไม่มีทางเข้าใจอย่างถ่องแท้หากผมไม่ได้อ่านให้ฟังผมจะค่อยๆอ่านช่วงสุดท้ายของเขานะครับซิเซโรครับด้วยความที่เป็นคนมีวาทศิลป์และสามารถใช้คำพูดในการทำลายชื่อเสียงผู้ที่เห็นต่างได้แต่ถึงอย่างไรก็ตามกว่า200ปีก่อนก็ชัดเจนว่าซิเซโรได้แรงจูงใจจากชื่อเสียงมากกว่าความจริงสิ่งที่เขาพูดเริ่มกลายเป็นหายนะของเขาในยุคนั้นจูเลียสซีซ่าร์เริ่มเข้ามาเป็นจักรพรรดิซึ่งเป็นหนึ่งในทรราชครับในยุคนั้นครับอยู่ในยุคของมาร์คแอนโทนีครับเริ่มเห็นเขาเรียกว่าความย้อนแย้งหรืออันตรายจากซิเซโรคณะ3ผู้นำชุดที่2จึงได้เริ่มถกกันเรื่องชะตากรรมของซิเซโรอยู่หลายวันจากนั้นก็ตัดสินโดยไม่ผ่านการไต่สวนว่าสิ่งที่ซิเซโรควรได้รับคือความตาย
หลังจากที่ซิเซโร่ได้รู้ข่าวครับเขาก็เริ่มพยายามหนีจากนั้นก็ลังเลครับไม่กล้าออกไปแล้วก็ย้อนกลับมาซิเซโร่คิดจะฆ่าตัวตายแบบเล่นใหญ่แต่แล้วเขาก็ไม่กล้าทำอะไรที่เด็ดขาดขนาดนั้นสุดท้ายก็เลยพยายามดิ้นรนเอาตัวรอดต่อไปเขาต้องยอมประนีประนอมหลายอย่างเพื่อที่จะประสบความสำเร็จเพื่อที่จะมีอำนาจเขาเมินหลักการที่เคร่งครัดของการรักษาไว้ซึ่งคุณธรรมทั้งในเรื่องของการควบคุมตัวเองและความพอดีหน้าที่ความรับผิดชอบเขาเมินความรับผิดชอบเหล่านั้นเขาท้าทายนักพยากรณ์และคลั่งไคล้เสียงเชียร์และชื่อเสียงหากเขาทำตามคำสอนอันหนักแน่นของสโตอิกชีวิตของเขาอาจจะไม่ลงเอยแบบนี้เขาน่าจะแข็งแกร่งกว่านี้แต่ตอนนี้เขากำลังเจอหายนะที่เรียกว่าความตายเข้ามาเขาไม่อาจพึ่งพาประการภายในแบบที่ชาวสโตอิกทำเมื่อต้องเผชิญกับความตายเพราะเขาไม่ได้สร้างมันไว้ในตอนที่ยังมีโอกาสทั้งหมดที่ซิเซโร่ทำคือหวังว่าจะได้รับความเมตตาแต่เขาก็ไม่ได้รับมันครับเขาหนีจนหมดแรงเหมือนสัตว์ที่โดนไล่ล่าสุดท้ายจึงยอมแพ้และเลิกดิ้นรนและรอให้ทหารอีกฝ่ายลงดาบผู้สังหารตามมาทันบนถนนระหว่างเนเปิลส์กับโรมซิเซโร่ถูกตัดศีรษะมือและลิ้นของเขาสุดท้ายโดนทั้งหมดนี้นำไปเสียบประจานที่ฟอรัมและบ้านของมาร์คแอนโทนีซิเซโร่จบชีวิตลงแล้วครับครั้งหนึ่งครับเชคสเปียร์เล่าถึงการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของชายผู้ยิ่งใหญ่ไว้เช่นนี้มันฉุกละหุกรุนแรงและเด็ดขาดคงจะดีหากซิเซโร่รับมือกับความรุ่งเรืองด้วยการควบคุมตัวเองมันคงจะดีกว่านี้หากซิเซโร่รับมือกับอุปสรรคด้วยความอดทนเขากลับดึงดูดความเป็นปฏิปักษ์อย่างกระตือรือร้นมากกว่าจะหาทางรับมือโดยมันและสิ่งที่เขาต้องแลกมาคือการตายครับตายอย่างไร้เกียรติดังนั้นผมจะถามประโยคเดิมอีกครั้งหนึ่งครับหากเราได้รู้แล้วว่าอำนาจและความสำเร็จมีหน้าตาอย่างไรสำหรับผู้ที่ได้ครอบครองมันเราจะยังต้องการมันอยู่หรือไม่ครับทีนี้เกิดคำถามนะครับหากเรายอมประนีประนอมเราอาจจะได้ทรัพย์สินเราอาจจะได้ชื่อเสียงเราอาจจะได้อำนาจแต่เราอาจจะจบชีวิตไม่สวยถ้าอย่างนั้นเราจะต้องทำอย่างไรกันแน่เราก็จะต้องมาดูคนต่อไปครับหากเรารักษาคุณธรรมและความซื่อสัตย์แบบสุดตัวเลยนี่คือสิ่งที่เราจะเจอคาโต้คนเหล็กแห่งโรมครับคาโต้เดอะยังเกอร์นี่คือหนึ่งในบุคคลสำคัญของยุคโรมันที่ถูกยกย่องในฐานะผู้เปลี่ยนไปด้วยคุณธรรมความซื่อสัตย์และยึดมั่นในหลักการเขาจะต้องเผชิญกับแรงกดดันจากสังคมและการเมืองอย่างหนักหน่วงมากครับคาโต้มีบทบาทสำคัญในการต่อต้านอำนาจเผด็จการของจูเลียสเซียซ่าคาโต้เป็นหนึ่งในผู้นำสำคัญที่ต่อต้านจูเลียสเซียซ่าครับหากคุณผู้ฟังเคยศึกษาประวัติศาสตร์ผู้นำเผด็จการซีซ่าคือหนึ่งในผู้นำคนนั้นโหดร้ายทารุณเรียกว่า The Tyrant ครับทรราชคาโต้เห็นว่าซีซ่าพยายามรวบอำนาจและทำลายระบบสาธารณรัฐของโรมันการต่อต้านของคาโต้ทำให้เขากลายเป็นศัตรูทางการเมืองของซีซ่าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับทำให้คาโต้ต้องเข้าไปพัวพันกับสงครามกลางเมืองในเวลาต่อมาและเรามาดูกันว่าไทม์ไลน์ในประวัติศาสตร์เกิดอะไรขึ้นบ้างเมื่อเกิดสงครามระหว่างปอมเปและซีซ่าครับคาโต้เลือกอยู่ฝ่ายของปอมเปเพราะเชื่อว่าปอมเปจะปกป้องสาธารณรัฐแต่หลังจากที่ปอมเปทำสงครามกับซีซ่าปอมเปเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในศึกครับซึ่งคาโต้ก็เป็นหนึ่งในแม่ทัพย่อยของกองทัพใหญ่ของปอมเปคาโต้ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังต่อสู้อย่างไม่ยอมแพ้เพื่อปกป้องอุดมการณ์ของเขาแต่ทุกท่านครับหนึ่งในจุดเด่นหรือจะเรียกว่าเป็นจุดด้อยก็ได้สำหรับบางท่านคาโต้เป็นคนที่ไม่ยอมประนีประนอมเลยครับอะไรที่ขัดกับหลักการและคุณธรรมหรือขัดกับอุดมการณ์คาโต้จะไม่ประนีประนอมเด็ดขาดทำให้ชายผู้นี้ต้องเผชิญหน้ากับ2ทางเลือกครับ 1. การถูกทรมานจากทรราชและ 2. การปลิดชีพด้วยมือตัวเอง
ในปี 46 ก่อนคริสต์ศักราชหลังจากที่ซีซ่ามีชัยชนะอย่างเด็ดขาดเหนือปอมเปย์ครับคาโต้ปฏิเสธที่จะยอมจำนนเขาเลือกจบชีวิตตนเองในเมืองอูติกาโดยการเอาดาบแทงที่หน้าอกของตัวเองแต่ถึงอย่างนั้นก็มีคนมาพบครับคาโต้ยังไม่ตายก็เลยทำการปฐมพยาบาลแต่หลังจากปฐมพยาบาลเสร็จคาโต้ฟื้นขึ้นมาและใช้แรงเฮือกสุดท้ายฉีกหน้าอกของตัวเองให้ขาดใจตายเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องเล่านะครับเรายังไม่รู้ข้อมูลที่แท้จริงว่าคาโต้ตายอย่างไรแต่สิ่งที่เรารู้ได้แน่ชัดเลยก็คือสำหรับชายผู้นี้แทนที่จะยอมตกอยู่ใต้การปกครองของเผด็จการการตายของเขากลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและความมุ่งมั่นในเสรีภาพครับและเรามาดูวิถีชีวิตของคาโต้ครับคาโต้มีสิทธิในการควบคุมกองทัพแน่นอนเราคงพอจะเดาได้ว่าเขาจะมีตำแหน่งมีชื่อเสียงมีฐานะที่น่าจะร่ำรวยแต่ในบรรดาชาวสโตอิกครับคาโต้คือคนที่ทำตามแนวคิดในเรื่องของการเป็นกลางต่อทุกสิ่งที่ไม่ใช่คุณธรรมเขาไม่แอบสะสมความมั่งคั่งถึงแม้เขาจะมีฐานะที่ใหญ่โตว่ากันว่าขนาดเขามีฐานะสามารถได้รับเงินได้เยอะแต่เขาก็ยังทำตัวติดดินดูเหมือนคนไม่มีเงินเลยครับเขาเดินเท้าเปล่าไปตามเมืองเขาไม่ใส่น้ำหอมไม่เคยจัดงานเลี้ยงและไม่ตามใจปากเวลาไปงานสังสรรค์เมื่ออยู่ในกองทัพคาโต้ก็นอนพร้อมกับทหารในสนามเพลาะก็คือดินแดนที่ถูกขุดไว้ให้ทหารเข้าไปนอนไปกินแล้วก็รบบริเวณนั้นเลยและแน่นอนว่าความเข้มงวดในคุณธรรมนี้ก็มักจะไปกระตุ้นความริษยาจากคนอื่นได้ง่ายเช่นเดียวกับการสร้างผู้ศรัทธาสิ่งที่คาโต้ได้ฝากฝังไว้ครับถึงแม้เราจะเห็นว่าคาโต้จะต้องพ่ายศึกเพราะอุดมการณ์ของตัวเองแล้วก็จะต้องปลิดชีพตัวเองเพื่อที่จะไม่ได้เจอหน้าทรราชแต่นี่ก็คือจุดจบของผู้ที่มีคุณธรรมครับบางท่านอาจจะมองว่าสวยงามบางท่านอาจจะมองว่าน่ากลัวก็แล้วแต่มุมมองของเราครับประโยคสำคัญของชายผู้นี้ความกล้าหาญที่แท้จริงไม่ได้หมายถึงการต่อสู้เพื่อชัยชนะแต่คือการยืนหยัดในความเชื่อของตัวเองจนถึงวาระสุดท้ายมีแค่ความถูกต้องเท่านั้นที่สำคัญที่เหลือไม่สำคัญความสุขจะหายไปอย่างรวดเร็วแต่ความเลวร้ายจะคงอยู่กับเราตลอดไปนี่คือเรื่องราวของผู้ซื่อสัตย์คนเหล็กแห่งกรุงโรมครับคาโต้เดอะยังเกอร์ทีนี้เรามาดูคนต่อไปและคุณผู้ฟังอาจจะเห็นอะไรบางอย่างชัดเจนมากขึ้นเราจะมาเริ่มที่คำถามนี้ครับระหว่างอุดมการณ์กับการอยู่รอดท่านเลือกอะไรคนต่อไปที่เราจะมาพูดถึงก็คือเซเนกาครับลูเซียสแอนเนียสเซเนกาชื่อนี้เรามักจะคุ้นๆกันดีเพราะเป็นหนึ่งในนักปรัชญาสโตอิกที่ฝากฝังงานเขียนไว้เยอะมากเซเนกาแห่งโรมครับเป็นนักปรัชญาสโตอิกนักเขียนและนักการเมืองที่มีชื่อเสียงในยุคจักรวรรดิโรมันเขาเป็นหนึ่งในนักปรัชญาสโตอิกที่มีผลงานโดดเด่นและมีอิทธิพลมากที่สุดคนหนึ่งเลยครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับชีวิตของเซเนกาเต็มไปด้วยความขัดแย้งที่สะท้อนว่าชายผู้นี้จะต้องเลือกระหว่างการยึดมั่นในอุดมการณ์หรือการมีชีวิตรอดและทุกท่านจะรู้ครับว่าชายผู้นี้เลือกอะไรเซเนกาเกิดในครอบครัวที่มีฐานะดีในสเปน4 ปีก่อนคริสต์ศักราชเขาได้รับการศึกษาด้านปรัชญาและวาทศิลป์ตั้งแต่ยังเด็กครับและเมื่อเซเนกาเติบโตขึ้นเขาเป็นนักเขียนและนักปรัชญาที่มีผลงานมากมายทั้งจดหมายถึงลูซิเลียสและ On the Shortness of Life ซึ่งมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาตัวเองความยุติธรรมและความสงบของจิตใจเขาจึงเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญจนกระทั่งได้เริ่มเข้ามาสู่แวดวงการเมืองและได้ขยับเข้าไปเป็นที่ปรึกษาให้กับจักรพรรดิผู้หนึ่งที่มีชื่อว่าเนโรครับผมเฉลยตรงนี้เลยนะครับเนโรเป็นหนึ่งในจักรพรรดิที่โหดเหี้ยมมากสังหารทุกคนในครอบครัวไม่เว้นแม้แต่แม่ตัวเอง
พื่อที่ว่าจะได้ดำรงรักษาอำนาจเอาไว้ จึงถูกถือว่าเป็นหนึ่งในเผด็จการทรราชคนหนึ่งเลยครับซึ่งแน่นอนว่าการที่เซเนกาสามารถมาเป็นที่ปรึกษาให้กับจักรพรรดิอำนาจทรัพย์สินชื่อเสียงย่อมเข้ามาอยู่แล้วและเขาก็ได้มันมาจริงๆแต่สิ่งเหล่านี้ก็เป็นต้นเหตุสำคัญที่ก่อให้ชีวิตของเซเนกาเจอแต่ปัญหาครับและเรามาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเซเนกาเป็นคนที่สร้างความมั่งคั่งซึ่งเป็นหลักการที่ขัดแย้งกับสโตอิกที่มุ่งมั่นในความเรียบง่ายหลักการสำคัญของสโตอิกคือการดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่ายและหลีกเลี่ยงความฟุ่มเฟือยเซเนกากลับเขียนถึงการปล่อยวางจากความโลภและทรัพย์สมบัติก็จริงแต่ในชีวิตจริงหลังจากที่เซเนกาได้เข้าสู่โลกการเมืองแถมยังได้เป็นครูของว่าที่จักรพรรดิเขาสะสมทรัพย์สมบัติเป็นจำนวนมากและใช้ชีวิตอย่างหรูหราในฐานะชนชั้นสูงและทรัพย์สมบัติจำนวนมากเป็นทรัพย์สมบัติที่เปื้อนเลือดผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังน่าจะเข้าใจประโยคนี้ทรัพย์สมบัติที่เปื้อนเลือดและเป็นเลือดที่แดงฉานด้วยครับสำหรับบางส่วนแต่เซเนกาก็ไม่สนครับสิ่งนี้ทำให้เขาถูกวิจารณ์ว่าเป็นคนน่าซื่อใจคดและไม่ปฏิบัติตามสิ่งที่สอนจนกระทั่งมาอยู่ช่วงที่2ครับในฐานะที่ปรึกษาของเนโรเซเนกาถูกมองว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดในนโยบายที่โหดร้ายและไร้ศีลธรรมของจักรพรรดิเพราะเนโรเป็นจอมเผด็จการเซเนกาเป็นที่ปรึกษาก็จะต้องโดนผลพวงไปด้วยว่าเนี่ยคุณเป็นที่ปรึกษาจักรพรรดิทำไมคุณไม่ปลูกฝังความคิดดีๆให้จักรพรรดิคุณจะต้องสมรู้ร่วมคิดแน่เลยแม้ว่าเซเนกาจริงๆแล้วจะพยายามชี้นำเนโรให้ไปในทางที่ถูกต้องครับแต่ดูเหมือนว่ามันไม่ได้ผลเขาไม่สามารถควบคุมจักรพรรดิได้และยังถูกกล่าวหาว่าสนับสนุนการเข็นฆ่าเช่นการประหารชีวิตและการข่มเหงฝ่ายตรงข้ามจนกระทั่งในปีคศ65เซเนกาถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับแผนการลอบสังหารเนโรครับจากตอนแรกที่จะอยู่ฝั่งเนโรแต่เวลาผ่านไปเซเนกาเริ่มอยากจะกำจัดจักรพรรดิคนนี้แล้วเพราะไม่ไหวแล้วประเทศเริ่มเข้าสู่ความย่ำแย่แต่เผอิญว่าเซเนกาถูกจับได้แล้วก็โดนกล่าวหาว่ามีส่วนร่วมในการวางแผนสังหารจักรพรรดิเซเนกาครับจึงถูกบังคับให้ฆ่าตัวตายด้วยการดื่มยาพิษจากลูกศิษย์ของเขาเองเนโรครับทรราชจอมเผด็จการได้สังหารครูของตัวเองด้วยการให้เขาดื่มยาพิษแม้ว่าเซเนกาจะยอมรับชะตากรรมอย่างสงบตามแนวทางสโตอิกแต่การเสียชีวิตของเขาก็สะท้อนความซับซ้อนของชีวิตที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งระหว่างอุดมการณ์และความเป็นจริงเซเนกาครับหากเราได้ดูงานเขียนของเขาเป็นอีกคนหนึ่งที่เขียนงานเขียนเชิงปรัชญาได้ดีมากแต่ด้วยความที่พอตัวเองจะต้องไปอยู่ในแวดวงการเมืองต้องไปอยู่ในแวดวงอำนาจการคดโกงมันเกิดขึ้นแน่ๆดูเหมือนว่าเซเนกาจะเลือกการมีชีวิตรอดเป็นหลักแต่จุดจบของเซเนกาก็จบไม่ค่อยสง่างามสักเท่าไหร่เช่นเดียวกันเหมือนซิเซโรเลยครับแต่ต้องยอมรับนะครับว่างานเขียนของเขามีคุณภาพจริงๆหนึ่งในนั้นก็คือจงอย่าคบหาคนเขลาและจงพูดความจริงเท่านั้นแต่จงเลือกพูดกับคนที่รับมันไหวเพราะบางทีความจริงก็เป็นเรื่องที่เจ็บปวดนี่คือบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับความซับซ้อนในชีวิตของมนุษย์ครับขนาดเราเลือกคุณธรรม 100% เราก็จบไม่สวยขนาดเราเลือกมีชีวิตรอดเราก็อาจจะจบไม่สวยบางทีชีวิตก็เป็นเรื่องยากจริงไม่จริงครับและถ้าหากสังเกตดูให้ดีครับจากชาวสโตอิกคนแรกจนมาถึงเซเนกาแต่ละคนเริ่มเข้าใกล้สู่แวดวงการเมืองขึ้นเรื่อยๆแต่ยังไม่มีใครได้เป็นจักรพรรดิหรือได้เป็นกษัตริย์เสียทีจนกระทั่งมาถึงดาวดวงนี้ครับคนที่6ที่เราจะพูดถึงมาร์คัสออเรเลียส
มาคัสออเรเลียสครับเป็นจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิโรมันและนักปรัชญาสโตอิกผู้ยิ่งใหญ่หรือเรียกกันว่า The Five Good Emperors ครับคุณผู้ฟังลองคิดตามผมนะครับหากคนคนหนึ่งได้รับอำนาจได้รับชื่อเสียงได้รับบารมีในระดับของการเป็นจักรพรรดิปรัชญาความเข้มแข็งการมีหลักการที่ดำรงไว้ซึ่งคุณธรรมจะยังเป็นสิ่งที่เรารักษาไว้ได้จริงๆหรือไม่และเรามาดูกันว่านักปรัชญาผู้ได้ครองตำแหน่งจักรพรรดิเขาทำอย่างไรผลงานที่เราพอจะตกผลึกและเรียนรู้ได้จากจักรพรรดิผู้นี้ก็คือ Meditations เป็นบันทึกส่วนตัวที่สะท้อนถึงความคิดและการปฏิบัติตามปรัชญาว่ากันว่านี่คือหนังสือที่เขียนขึ้นสำหรับคนเขียนไม่ใช่คนอ่านปรัชญาที่มาคัสเน้นอยู่หลักๆจะมีอยู่3อย่างอย่างแรกคือการยอมรับสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้มาคัสออเรเลียสครับเน้นในเรื่องของการยอมรับชะตากรรมและการดำเนินชีวิตด้วยความสุขสงบแม้จะต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบากหรือความทุกข์เขาเชื่อว่ามนุษย์ควรให้ความสำคัญกับสิ่งที่ตนควบคุมได้ส่วนสิ่งที่ควบคุมไม่ได้จงเรียนรู้ที่จะปล่อยวางหลักคิดที่2ความชั่วร้ายขึ้นอยู่กับมุมมองสิ่งที่ทำร้ายเราไม่ได้มาจากสิ่งที่เกิดขึ้นแต่มาจากมุมมองที่มีต่อสิ่งนั้นซึ่งเป็นการสะท้อนแนวคิดของปรัชญาสโตอิกที่ชัดเจนครับหลักการที่3ความเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลมาคัสออเรเลียสมองว่ามนุษย์เป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลอันยิ่งใหญ่และเราควรดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับธรรมชาติและเหตุผลการทำดีต่อผู้อื่นคือหน้าที่ของมนุษย์ในฐานะส่วนหนึ่งของสังคมเราไม่ควรละเลยในการทำดีและไม่ควรเอาความรู้ไปใช้ในทางที่ผิดหรือถ้าเรามีความรู้และความสามารถควรเอามาใช้เพื่อประเทศชาติและแผ่นดินเขาจึงได้บอกว่าความยุติธรรมคือการให้สิ่งที่เหมาะสมแก่ทุกคนตามสิทธิของพวกเขาและไม่ถูกหลอกลวงโดยอารมณ์หรืออคติและแน่นอนครับถึงแม้จะบอกว่าเป็นจักรพรรดิเขาก็จะต้องเผชิญกับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ในการครองราชย์ของเขาความท้าทายเหล่านี้มีทั้งด้านการเมืองโรคระบาดความขัดแย้งในสังคมและปัญหาส่วนตัวแม้เขาจะได้รับการยอมรับครับแต่ก็ยังมีการทรยศและความขัดแย้งภายในที่เขาต้องเผชิญเช่นการกบฏของผู้บัญชาการทหารบางคนและการต่อต้านในกลุ่มชนชั้นสูงเป็นจักรพรรดิยังไงก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับและการต่อต้านอะไรทำนองนี้มันรุนแรงด้วยหนึ่งในความท้าทายที่สำคัญในระดับส่วนตัวคือการรักษาความสงบและรักษาคุณธรรมท่ามกลางความโกลาหลมาคัสต้องเผชิญกับการสูญเสียสมาชิกในครอบครัวความเครียดจากการทำสงครามและปัญหาภายในจักรวรรดิแต่เขายังยึดมั่นในปรัชญาได้ครับเขาไม่ปล่อยให้ตัวเองหลงไปกับความโลภเขาไม่ปล่อยให้ตัวเองหลงไปกับความหรูหราเขาไม่ปล่อยให้การมีอำนาจทำให้เขาไปทำลายคนที่ต่อต้านเขามาคัสออเรเลียสไม่ทำอะไรแบบนั้นเลยครับข้อบกพร่องของมาคัสมีหรือเปล่ามีครับหนึ่งในนั้นก็คือความอ่อนโยนเกินไปแต่มันอาจจะเป็นข้อดีก็ได้ครับเพราะแต่ละคนก็จะมีรูปแบบการบริหารที่แตกต่างกันเขามองว่าปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นในระหว่างการครองราชย์หรือแม้แต่การใช้ชีวิตคือโอกาสในการพัฒนาคุณธรรมเขาจึงได้ฝากฝังประโยคที่สำคัญไว้ครับไม่ว่าเจ้าจะเกิดมาอย่างไรแต่ขอให้เจ้าจากไปอย่างมีเกียรติเหมือนเกียรติที่เจ้าได้รับมาจงควบคุมจิตใจของเจ้าเองอย่าให้มันถูกครอบงำโดยความกลัวหรือความโกรธเพราะสิ่งเหล่านี้คือศัตรูของเหตุผลเราเกิดมาเพื่อทำงานร่วมกันเหมือนมือเท้าและเปลือกตาดังนั้นจงอย่าทำสิ่งใดที่เป็นการต่อต้านกันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับว่าทำไมนี่คือหนึ่งในจักรพรรดิที่ดีที่สุดเท่าที่โลกนี้มีมาสิ่งนี้มันมีความหมายว่าอย่างไรรู้ไหมครับจักรพรรดิท่านนี้ไม่โดนอำนาจบ่อนทำลายไม่หวาดกลัวเมื่อเผชิญโรคระบาดไม่โกรธเมื่อโดนหักหลัง
ไม่แตกสลายเมื่อเกิดโศกนาฏกรรมทั้งหมดนี้จึงหมายความว่าเราเองก็ทำแบบนั้นได้เช่นกันครับเราก็เป็นคนมีคุณธรรมแบบนั้นได้ครับทีนี้ยังจำคำถามแรกได้ไหมครับหากเรารู้แล้วว่าอำนาจและความสำเร็จมีหน้าตาเป็นอย่างไรสำหรับคนที่ครอบครองมันเราจะยังอยากได้อยู่หรือไม่ผมเชื่อว่าท่านเองก็จะมีปรัชญาบางอย่างที่มันเหมาะสมกับชีวิตของตัวเองอยู่แล้วแต่อันนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ตกผลึกได้จากปรัชญานี้แล้วกันครับอำนาจและความสำเร็จเป็นสิ่งที่ถ้าได้มามันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเราครับแต่สิ่งที่เราจะต้องมีก่อนคือคุณธรรมและความสามารถในการประคองอำนาจเหล่านั้นหากเราไม่มีความสามารถในการประคองอำนาจเหล่านั้นจุดจบของเราก็คงไม่ต่างจากซิเซโรหรือเซเนกาแต่ถ้าเรามีอำนาจในการรักษาคุณธรรมและประคองอำนาจเหล่านั้นไว้ได้อย่างดีไม่ปล่อยให้ความหรูหราความฟุ่มเฟือยมาทำลายจิตวิญญาณภายในเราก็จะเป็นแบบมาร์คัสออเรเลียสเราอาจจะมีความแข็งแกร่งแบบควาโตและเราก็รู้ด้วยว่าเวลาไหนควรจะปล่อยวางไม่ควรยึดติดกับหลักปรัชญาของตัวเองแต่ในขณะเดียวกันก็จะไม่ยอมสูญเสียคุณธรรมต่อให้เราจะต้องตายคุณผู้ฟังล่ะครับมีคุณธรรมและมีความสามารถในการประคองอำนาจเหล่านั้นแล้วหรือยังครับหากคำตอบคือใช่อย่าลืมนะครับว่าเผด็จการทรราชก็เคยตอบคำถามแบบนี้แบบเดียวกันเลยหลายท่านอาจจะอยากรู้คำตอบนะครับในประวัติศาสตร์ว่าแล้วทรราชเหล่านี้ตายอย่างไรเนโรครับหนึ่งในเผด็จการทรราชถูกทรยศแล้วโดนจับไปอยู่แถวภูเขาแล้วก็โดนปาหินจนตายครับเพราะคนในพลผู้บัญชาการเริ่มไม่ไหวกับการปกครองของจักรพรรดิจอมเผด็จการคนนี้มาริยัสก็ต้องตอมใจตายจากการไม่หยุดแสวงหาอำนาจหรือถ้าหากอยากมาที่ประวัติศาสตร์ใกล้หน่อยโจเซฟสตาลินตายเพราะเส้นเลือดในสมองแตกเพราะอะไรครับเพราะต้องการกุมอำนาจเผด็จการจนชีวิตไม่มีความสุขเลยอดอล์ฟฮิตเลอร์การตายของชายผู้นี้ก็ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่เพราะอะไรครับเพราะความสามารถในการประคองอำนาจและคุณธรรมสำคัญกว่าอำนาจและความสำเร็จจริงๆเสียอีกเพราะถ้าเรามีอำนาจและความสำเร็จแต่ไร้ซึ่งคุณธรรมเหล่านั้นจุดจบของเราก็อาจจะไม่สวยนั่นเองครับนี่ก็เป็นบทเรียนเชิงปรัชญาและก็ผสมประวัติศาสตร์ที่ผมนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังและหวังว่าท่านจะได้ตกผลึกอะไรบางอย่างเพราะผมเชื่อครับนี่ไม่ใช่คลิปแรกที่ท่านเคยฟังของ The Library และท่านก็แสวงหาความสำเร็จพัฒนาตัวเองเพื่อยกระดับความก้าวหน้าในชีวิตมันเป็นเรื่องที่ดีครับเพียงแค่ว่าการมีทิศทางที่เหมาะสมที่มีคุณธรรมอยู่ระหว่างทางจะทำให้ท่านพบกับจุดจบที่สวยงามนั่นเองและในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับเป็นเกียรติมากที่เราได้มาเรียนรู้กันทางผู้ร่วมงาน The Library เลยและตัวผมไลออนยุวสินขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ